วัสดีค่ะวันนี้แจ็คมาชวนทำเค้กโยเกิร์ตนุ่มฟูไม่ใส่สารเสริมค่ะเค้กโยเกิร์ตสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกให้เราทำการแยกไข่แดงและไข่ขาวค่ะแจ็คใช้เป็นไข่เบอร์2นะคะจำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะเริ่มแรกนะคะเราจะตีไข่ขาวก่อนค่ะเปิดสปีดความเร็วปานกลางนะคะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยค่ะจากนั้นก็ให้เราใส่น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายจำนวน90กรัมให้เราแบ่งใส่จำนวน3ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็อาจจะให้ห่างกันประมาณ 30-40 วิค่ะไข่ที่ใช้ควรจะเป็นไข่สดใหม่นะคะเค้กจะได้ไม่คาวนะคะและเมื่อเวลาที่เราแยกไข่แดงและไข่ขาวก็ระมัดระวังอย่าให้มีไข่แดงติดมาค่ะเค้กจะได้ตีขึ้นได้ง่ายนะคะตีไข่ขาวไปจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลแล้วก็ตั้งยอดอ่อนประมาณนี้ค่ะแบบนี้ก็ได้แล้วนะคะต่อไปค่ะให้เราใส่ไข่แดงค่ะใส่ไข่แดงลงไปในไข่ขาวทีละ1ฟองแล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะขั้นตอนนี้ก็ยังคงใช้เป็นความเร็วระดับปานกลางนะคะใส่ไข่แดงลงไปในไข่ขาวค่ะแล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะจนครบทั้งหมด3ฟองนะคะใส่ไข่แดงครบทั้งหมด3ฟองแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะจากนั้นก็ให้หยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมค่ะต่อไปค่ะใส่กลิ่นวานิลลา1/2 ช้อนชานะคะแล้วก็ตีต่อค่ะตีให้ส่วนผสมมีลักษณะเป็นครีมแล้วก็มีความข้นนะคะประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วก็ใช้ไม้พายปาดส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะขั้นตอนต่อไปให้เราใส่แป้งค่ะใส่แป้งลงไปบนที่ร่อนตามด้วยผงฟูและเกลือค่ะจากนั้นก็ร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมของไข่ที่เราตีได้ค่ะเมื่อร่อนแป้งจนหมดแล้วก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะในขั้นตอนนี้ก็ให้เราทำด้วยความเบามือค่ะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปค่ะเราจะมาเตรียมส่วนของน้ำมันพืชโยเกิร์ตแล้วก็น้ำเลมอนค่ะใส่ส่วนผสมทั้ง3นี้รวมกันแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่น้ำเลมอนก็ได้ค่ะหรือใครไม่มีเลมอนก็อาจจะเปลี่ยนเป็นน้ำมะนาวก็ได้ค่ะตักส่วนผสมที่ตีได้ส่วนหนึ่งไปใส่ในส่วนผสมของเหลวที่ทำไว้นะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะหลังจากคนเข้ากันดีแล้วนะคะเราจะนำส่วนผสมนี้เทกลับไปในส่วนผสมของไข่และแป้งที่ทำไว้ค่ะแล้วก็ใช้ไม้พายค่ะคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะนำไปใส่ถ้วยค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วนะคะเราจะนำส่วนผสมนี้ไปตักใส่ถ้วยคัพเค้กค่ะแต่ละถ้วยให้ใส่ในปริมาณ3/4ของถ้วยนะคะพอใส่ครบแล้วก็เคาะเบาๆ 2-3 ครั้งแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170องศานะคะใช้เวลา25นาทีค่ะจะใช้เป็นไฟบนล่างนะคะแล้วก็วางไว้ในชั้นกลางของเตาอบค่ะพอเค้กสุกแล้วนะคะเราก็จะนำเค้กออกจากเตาอบค่ะแล้วก็นำเค้กออกจากพิมพ์ค่ะนำมาพักไว้ให้เย็นด้านนอกนะคะหลังจากเค้กเย็นแล้วเราจะมาดูเนื้อเค้กกันค่ะเค้กโยเกิร์ตสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะเนื้อเค้กจะมีความนุ่มฟูค่ะรสชาติหวานน้อยนะคะออกอมเปรี้ยวค่ะแล้วก็หอมโยเกิร์ตค่ะใครชอบทานเค้กโยเกิร์ตก็ลองทำสูตรนี้ดูนะคะทำง่ายๆค่ะแล้วก็เป็นเค้กที่ไม่ใช้สารเสริมด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ